ดีครับพลคนคุณหานครับผมพี่น้องพามากินข้าวกันนะครับข้าวผัดทะเลครับมันนี่ครับหน้าตาข้าวผัดทะเลครับอืมกุ้งมึกครับนี่ครับพริกน้ำปลาครับพริกน้ำปลาครับมากินกันเลยครับผมหน้าครับพี่น้องเหนียวข้าวบลอซาครับสองหน่วยเลยครับครับพริกไทยครับไทยป่นใส่ไปครับซิมกันเลยครับพี่น้องเหนียวข้าวแล้วครับนี่ครับกุ้งครับซิมเลยครับเฮ็ดเองครับผมพี่น้องแซ่บคือเก่าอืมอืมอืมไผมักเปรี้ยวบีบมะนาวใส่เลยครับหลายๆรสอืมครับพริกน้ำปลาครับอืมโอ้ยชัวร์กันเลยครับอืมหวานดีครับพี่น้องเอ้ยอืมกุ้งครับปลาหมึกครับอืมอืมนี่ครับพี่น้องหมูยอเกลือเทศแครอทครับใส่ไปเลยอืม
บ่ถึงใจครับจัดเผ็ดๆอีกหน่อยนึงครับมักกินเข้มหน่อยนึงครับผมหิวข้าวน้ำครับพี่น้องเงียบพูดสมัครครับ
ครับพี่น้องความสุขของคนเฮาคือการกินนะครับพี่น้องกินแซ่บว่าจะมากครับผมต้นหอมโคโปรด้วยครับผมมากกินต้นหอมมากเลยครับยิ่งเป็นข้าวผัดโอ้โหแซ่บมากเลยครับเอากันมากเลยครับกับต้นหอมเขากินอย่าให้เรือด้วยครับเพราะว่าเฮ็ดหน้าบ่เป็นครับผมขอบคุณมากครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับผมเพื่อที่เป็นได้ทำคลิปต่อไปครับแซ่บมากดีครับผมพี่น้องโอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับขอบคุณมากครับแซ่บมาก